คนเราไม่อาจหลีกเลี่ยงการเจ็บป่วยได้บางครั้งอุบัติเหตุก็เกิดขึ้นมาโดยไม่ทันตั้งตัวจำเป็นต้องพักรักษาตัวในโรงพยาบาลเรื่องราววันนี้เกิดขึ้นกับคุณป้าท่านหนึ่งเมื่อประมาณ30 ปีที่แล้วกับชื่อเรื่องว่าเจอผีที่ห้องพิเศษเรื่องเล่าโลกมาปกติสามีของคุณป้าต้องกลับมาตั้งแต่ช่วงเย็นแต่วันนี้จนค่ำแล้วยังไม่เห็นคุณป้าคิดว่าสามีของเธออาจจะไปสังสรรค์กับรุ่นน้องที่ทำงานจึงไม่ได้กังวลใจเท่าไหร่เสียงโทรศัพท์บ้านดังขึ้นกรี๊งกรี๊งกรี๊งปลายสายเสียงไม่คุ้นเท่าไหร่สวัสดีครับไม่ทราบว่าคุณรู้จักกับคุณชัยวัฒน์ไหมครับนามสมมุติค่ะรู้จักค่ะตอนนี้เกิดอุบัติเหตุกับคุณชัยวัฒน์อยู่ที่โรงพยาบาลแล้วคุณชัยวัฒน์เป็นอย่างไรบ้างคะตอนนี้คุณชัยวัฒน์นอนพักอยู่ที่ห้องหมายเลขพิเศษครับ1204ค่ะดิฉันจะรีบไปโรงพยาบาลแห่งนี้เป็นที่รู้กันว่าเวลาเกิดอุบัติเหตุคนไข้จะถูกส่งตัวเป็นที่แรกโชคยังดีที่คู่กรณีรับผิดชอบพาส่งโรงพยาบาลส่วนสามีคุณป้าก็มีสวัสดิการของทั้งบริษัทและสวัสดิการเมื่อครั้งรับราชการทหารคุณป้ารีบเก็บข้าวของเตรียมตัวไปโรงพยาบาลด้วยอาการของคนที่เหม่อลอยใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวลูก2 คนกลับมาจากโรงเรียนแล้วกว่าคุณป้าจะเดินทางออกจากบ้านก็ประมาณ20 ทุ่มสมัยนั้นต้องเดินทางด้วยแท็กซี่เมื่อมาถึงโรงพยาบาลคุณป้ามองไปรอบๆบรรยากาศค่อนข้างเงียบไฟจะเปิดแค่เฉพาะบริเวณทางเดินบางชั้นก็ปิดไฟมืดคุณป้าไปสอบถามประชาสัมพันธ์ว่ามาเฝ้าไข้ห้องพิเศษ1204จึงทราบว่าตึก1เป็นตึกเก่าต้องเดินเข้าไปด้านในเมื่อเจอตึกแล้วคุณป้ากดลิฟต์ไปชั้น2ลิฟต์รุ่นเก่าขึ้นได้ประมาณ4 คนค่อนข้างแคบมีเสียงเครื่องจักรชัดเจนขนาดลิฟต์เคลื่อนที่ขึ้นเมื่อถึงชั้น2แล้วลิฟต์ไม่ยอมเปิดคุณป้าตกใจมากเพราะได้ยินเรื่องเล่ามาเยอะที่คนล่ำลือกันถึงโรงพยาบาลนี้ลิฟต์เคลื่อนที่ต่อไปชั้น3ชั้น4ชั้น5ติ้งเมื่อลิฟต์เปิดออกคุณป้ารีบยืนชิดผนังมือกำหูกระเป๋าเสื้อผ้าอย่างแน่นในใจภาวนาว่าอย่าให้เจออะไรนะนะโมตัสสะชั้นที่ลิฟต์เปิดออกมีแต่ความมืดเงียบคุณป้าค่อยๆเอื้อมมือไปกดปิดลิฟต์แล้วลิฟต์ก็ค่อยๆเลื่อนลงมาอย่างช้าๆจากชั้น5ชั้น4ชั้น3ชั้น2ทิ้งครั้งนี้ทางเดินไฟสว่างแต่ตรงเคาน์เตอร์ไม่เห็นพยาบาลให้สอบถามคุณป้าใจคอไม่ดีทั้งเป็นห่วงสามีทั้งกลัวทั้งกังวลปะปนกันไปหมดคุณป้าเดินตามทางไปเรื่อยๆคอยดูชื่อห้องเมื่อเจอห้องแล้วคุณป้ามองผ่านกระจกหน้าห้องเข้าไป
เห็นเงาเหมือนพยาบาลยืนอยู่ปลายเตียงก็เลยคิดว่าน่าจะกำลังดูคนไข้อยู่เลยไม่ได้เข้าไปในห้องนั่งรอพยาบาลออกมาเพื่อจะสอบถามอาการของสามีคุณป้านั่งรออยู่นานจนมีพยาบาลเดินผ่านมาคุณป้าเป็นญาติคนไข้หรือเปล่าคะเดี๋ยวเซ็นเอกสารให้หน่อยนะคะตอนนี้เข้าไปรอในห้องคนไข้ได้เลยค่ะเดี๋ยวหนูเอาเอกสารตามเข้าไปให้คุณป้าเดินเข้าไปในห้องที่มีแสงไฟสลัวเปิดไว้แค่หัวเตียงเอ๊ะไม่มีใครนี่คุณป้าคิดในใจคิดว่ารอบนี้คงตาฝาดหลังจากพูดคุยกับคุณพยาบาลแจ้งว่าคุณหมอจะเข้ามาดูอาการทุก2 ชั่วโมงหากมีอะไรผิดปกติให้กดออดเรียกหรือเรียกพยาบาลที่เคาน์เตอร์ได้เลยสามีของคุณป้ายังนอนพักอยู่บนเตียงคุณป้าเก็บข้าวของเครื่องใช้แล้วก็ไปอาบน้ำแล้วกลับมานั่งพักบนโซฟาด้วยความที่แอร์ค่อนข้างเย็นและเวลาก็ดึกมากแล้วทำให้เคลิ้มหลับไปเสียงร้องด้วยความทรมานเสียงดังขึ้นอีกรอบคุณป้าคิดว่าสามีของเธอคงทรมานจากบาดแผลจึงเดินเข้ามาที่ข้างเตียงสามีคุณป้ายังมีสายระยงระยางและมีหน้ากากครอบช่วยหายใจแต่ตอนนี้ยังไม่ฟื้นเสียงยังดังอยู่คุณป้ามองไปที่ปากของสามีแต่ก็ไม่แน่ใจว่าเสียงนี้มาจากสามีหรือไม่ในห้องยังคงเปิดไฟหรี่เพราะกลัวจะรบกวนคนไข้ตอนนี้เวลาประมาณตี 3คุณหมอเดินเข้ามาตรวจคนไข้อีกครั้งแล้วเดินออกไปตอนนี้คุณป้าทนกับความง่วงไม่ไหวแล้วจึงมาเตรียมตัวนอนที่โซฟาคุณป้านอนมองไปที่เตียงสามีซึ่งถัดออกไปจะเป็นหน้าต่างบานใหญ่มีแสงไฟส่องผ้าม่านส่วนอีกด้านเปิดไว้หน้าต่างสมัยก่อนยังเป็นบานเกร็ดฝ้ามองออกไปเห็นเงาต้นไม้ไหวไปตามลมขณะกำลังเคลิ้มเงานอกหน้าต่างกลับมีรูปร่างคล้ายคนยืนอยู่คุณป้ากลัวมากดึงผ้าห่มขึ้นมาปิดปากไว้แต่ยังมองดูเงาอยู่ว่าคิดไปเองหรือเปล่าสักพักเงานั้นทำท่าคล้ายคนสูบบุหรี่คุณป้าคิดว่าหรือด้านนอกอาจจะมีระเบียงคนไปยืนได้แล้วเงาก็ทำท่าเหมือนลากมือจากกระจกบนลงล่างเสียงดังคลืดคลืดคลืดคุณป้าตกใจกลัวดึงผ้าคลุมโปงตัวแข็งทื่อขนหัวลุกจนรู้สึกเหมือนกับว่าผมบนหัวมันชี้ฟูคุณป้าบอกว่าคล้ายภาพตัดไปจำไม่ได้ว่ากลัวอยู่นานไหมตื่นมาอีกทีประมาณ9 โมงเช้าแล้วได้ยินเสียงคนคุยกันจอแจสามีเธอฟื้นแล้วมีคุณหมอประจำคนไข้และพยาบาล2 คนและหมอท่านอื่นๆอีก 3-4 คนคุณหมอบอกว่า
คนไข้ฟื้นแล้วจะถอดเครื่องช่วยหายใจให้นอนพักอีก 4-5 วันถ้าไม่มีอาการอะไรก็กลับบ้านได้แต่พอดีทางที่ทำงานของบริษัทสามีขอทำเรื่องไปพักฟื้นที่โรงพยาบาลเอกชนอีกแห่งทำให้คุณป้านอนที่นั่นแค่คืนเดียวผมถามคุณป้าว่าได้ไปดูที่ระเบียงตรงหน้าต่างไหมคุณป้าบอกว่าหน้าต่างไม่มีระเบียงไม่มีที่ให้คนยืนแต่มีรอยเหมือนมือคนเป็นเงาฝุ่นที่นอกหน้าต่างน่ากลัวมากเอาละครับเพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างกับประสบการณ์หลอนของคุณป้ามีใครเคยเจอเหตุการณ์แบบคุณป้าบ้างไหมครับคอมเมนต์ด้านล่างเล่าสู่กันฟังได้เลยนะครับหากชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยนะครับเพื่อนๆท่านใดอยากส่งประสบการณ์ของตัวเองหรือเรื่องราวของท่านอื่นแต่อยากให้ผมนำมาถ่ายทอดให้เพื่อนๆฟังโปรดส่งมาที่อินบ็อกซ์แฟนเพจเรื่องเล่าโลกวิญญาณหรืออีเมล ghostlandstory.th@gmail.com แล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้าราตรีสวัสดิ์